สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของช่องทุกท่านเลยนะคะสำหรับวิดีโอในคลิปนี้นะคะจะนำเสนอวิธีการถักกระเป๋าลายใยแมงมุมนะคะหรือโซโลมอนน็อกนั่นเองนะคะซึ่งมีเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์ขอมาในช่องนะคะว่าอยากเห็นลายใยแมงมุมที่ถักเป็นรูปทรงของกระเป๋านะคะวันนี้ก็เลยคิดแพทเทิร์นนะคะแล้วก็ลงมาสาธิตแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปนี้นะคะอุปกรณ์ก็มีนะคะไหมพรมเส้นใหญ่นะคะขนาด4/3นะคะน้ำหนัก40 กรัมนะคะเป็นไหมพรมวินิตนะคะของวินัทนะคะส่วนเข็มนะคะโครเชต์ก็เป็นของทิวลิปนะคะวันนี้นะคะจะใช้เบอร์7นะคะ7/0นะคะค่ะหาอุปกรณ์พร้อมกันแล้วนะคะก่อนไปดูคลิปเต็มกันนะคะรบกวนเพื่อนๆนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสร้างสรรค์ให้กับช่องด้วยนะคะในการทำคลิปหน้าค่ะหากพร้อมกันแล้วค่ะเราไปชมกันเลยค่ะเริ่มต้นนะคะเราจะใช้โซ่ยาวทั้งหมด40โซ่นะคะเพื่อเป็นฐานของก้นกระเป๋าก่อนค่ะเราทำปมไหมนะคะนับเป็น1โซ่เลยนะคะแล้วก็นับโซ่ให้ได้40ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40เมื่อได้โซ่ครบ40แล้วนะคะในแถวที่1ค่ะเราจะถักโซ่ขึ้นไปอีก2นะคะ1 2ค่ะให้เราเว้นโซ่ลงมา3โซ่นะคะเราจะทำพอ1คอร์ดที่โซ่ที่4ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็ทำพอ1คอทุกหลักโซ่เลยนะคะยาวจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะนับรวมโซ่3ที่ขึ้นต้นไว้นะคะจะได้ทั้งหมด40หลักค่ะถักต่อไปจนสุดแถวเลยนะคะเราถักมาจนครบ40หลักแล้วนะคะต่อไปนะคะให้เราทำโซ่2ค่ะจากนั้นนะคะทำพอ1คอที่หลักสุดท้ายหลักเดิมตรงนี้นะคะลงไปทั้งหมด4ครั้งค่ะ ค
ค่ะได้4 ครั้งแล้วนะคะก็โซ่2ค่ะจากนั้นนะคะในแถวตรงนี้นะคะให้ทำพอ1คอนะคะยาวตลอดแถวนะคะ40 ครั้งค่ะเริ่มหลักแรกตรงหลักเดิมตรงนี้นะคะเป็นพอ1คออันที่1นะคะค่ะแล้วเราก็จะถักต่อไปจนถึงโซ่ที่เริ่มต้นนะคะเป็นหลักที่40ค่ะระหว่างนี้นะคะเก็บปลายไหมไปได้เลยค่ะเราถักมาได้ยาว39หลักแล้วนะคะหลักที่40นะคะจะอยู่ที่หลักของโซ่3ที่ขึ้นไว้นะคะให้พันหัวเข็มนะคะแล้วก็เอาเข็มไปจิ้มตรงมุมโซ่แรกตรงนี้เลยค่ะค่ะเราก็ครบแล้วนะคะ40หลักนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาถักมุมนะคะโซ่2ค่ะแล้วก็พอ1คอ4 ครั้งลงไปที่หลักเดิมนะคะหลักเดิมของหลักที่40ตรงนี้นะคะ1 2 3 4และโซ่2ค่ะมารอหอนะคะตรงหลักที่เป็นโซ่นะคะที่โซ่บนสุดนะคะตรงนี้ค่ะเราได้ในแถวที่1แล้วนะคะเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปแถวที่2นะคะเราขึ้นโซ่3 1 2 3นะคะแล้วก็ทำการพอ1คอค่ะทุกหลักเลยนะคะไปจนจบตรงนี้นะคะจะได้ทั้งหมด40หลักนะคะรวมโซ่ที่ขึ้นต้น3ด้วยนะคะตรงนี้จะได้40หลักนะคะเมื่อเราถักมานะคะตั้งแต่โซ่3นะคะนับมาจนถึงตรงนี้นะคะ40หลักแล้วนะคะจากนั้นนะคะให้เราทำพอ1คอ2 ครั้งลงไปในช่องโซ่ค่ะโซ่2นะคะแล้วก็เราจะถักด้านข้างของตัวก้นกระเป๋านะคะทำพอ1คอลงไปที่ช่องโซ่เดิมนะคะอีก2 ครั้งค่ะค่ะจากนั้นนะคะถักพอ1คอลงไปที่4หลักตรงนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ทำพอ1 คออีก2 หลักที่ช่องโซ่ค่ะจากนั้นโซ่2นะคะแล้วก็ทำอีกพอ1 คอ2 ครั้งในช่องโซ่เดิมนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราถักพอ1 คอนะคะลงไปที่แถวนะคะทุกหลักเลยค่ะจนมาถึงหลักตรงนี้เลยนะคะจะได้พอ1 คอ40ค่ะเราถักมาจนถึง40 หลักแล้วนะคะให้เราทำพอ1 คอลงไป2 ครั้งในหลักที่เป็นหลักโซ่ตรงนี้นะคะแล้วก็โซ่2ค่ะแล้วก็ทำพอ1 คออีก2 หลักที่ช่องโซ่เดิมนะคะจากนั้นทำพอ1 คอค่ะ4 หลักนะคะค่ะแล้วก็ทำอีกพอ1 คอ2 ครั้งในช่องโซ่นะคะค่ะโซ่2ค่ะแล้วก็ทำพอ1 คอ2 ครั้งในช่องโซ่เดิมค่ะค่ะได้ก้นกระเป๋าอีกด้านหนึ่งนะคะตรงมุมนะคะแล้วก็ให้ทำการรอห่อนะคะตรงโซ่3ที่เราขึ้นไว้โซ่บนสุดนะคะหลักที่3ขึ้นโซ่3สำหรับแถวที่3ค่ะให้เราทำพอ1 คอค่ะลงไปในแถบด้านนี้นะคะยาวไปรวมกับโซ่3ที่เราขึ้นนะคะจะได้ทั้งหมดนะคะ42 หลักค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราทำพอ1 คอลงไปที่ช่องโซ่2 ครั้งนะคะโซ่2ค่ะแล้วก็ทำพอ1 คออีก2 ครั้งลงไปที่ช่องโซ่เดิมนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำพอ1 คอนะคะหลักละ1 ครั้งค่ะจะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8หลักนะคะ
ค่ะแล้วก็ทำพอ1คออีก2ครั้งที่ช่องโซ่นะคะแล้วก็โซ่2ค่ะทำพอ1คออีก2ครั้งที่ช่องโซ่เดิมนะคะค่ะอีกด้านหนึ่งที่เหลือนะคะเราจะถักพอ1คอตั้งแต่หลักแรกตรงนี้นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะจะได้พอ1คอทั้งหมด44หลักค่ะเราถักมาได้44หลักแล้วนะคะต่อไปนะคะให้ทำพอ1คอลงไปที่ช่องโซ่2ครั้งค่ะโซ่2นะคะแล้วก็ทำพอ1คอลงไปที่ช่องโซ่เดิมอีก2ครั้งค่ะค่ะจากนั้นทำพอ1คอลงไปทุกหลักนะคะจะได้8ครั้งค่ะ8หลักค่ะทำพอ1คอ2ครั้งที่ช่องโซ่นะคะจากนั้นโซ่2ค่ะแล้วก็ทำพอ1คออีก2ครั้งที่ช่องโซ่ค่ะช่องโซ่เดิมนะคะค่ะแล้วทำพอ1คอ2ครั้งใน2หลักที่เหลือตรงนี้นะคะค่ะจากนั้นรอหอค่ะที่หลักของโซ่3ครั้งโซ่3ตรงนี้นะคะที่โซ่ที่3นะคะค่ะเราได้ก้นกระเป๋าของเราแล้วนะคะเราใช้พอ1คอแค่3แถวนะคะถักวนรอบแกนโซ่40โซ่เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาวัดกันดูนะคะว่าก้นกระเป๋าของเราเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่นะคะประมาณ13นิ้วนะคะกว้าง3นิ้วครึ่งค่ะซึ่งจำนวนหลักนะคะที่ได้ในแถวที่3ของก้นกระเป๋านะคะนับเฉพาะหลักที่เป็นพอ1คอนะคะเราจะได้หลักทั้งหมด120หลักค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะขึ้นในส่วนของตัวกระเป๋าขึ้นมานะคะแบบนี้นะคะจะถักพอ1คอขึ้นไปนะคะอีก3แถวนะคะเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3นะคะจากนั้นนะคะทำพอ1คอค่ะพอ1คอนะคะเอาเข็มจิ้มตรงห่วงที่อยู่ด้านนอกของหลักนะคะเกี่ยวหมายลอดผ่านค่ะ
เราจะถักพอ1คอแบบนี้นะคะ ทุกหลักเลยค่ะเราใช้เข็มจิ้มที่ห่วงด้านนอกนะคะเพื่อที่เราจะได้เห็นแนวนะคะของก้นกระเป๋ากับตัวกระเป๋าชัดเจนขึ้นนะคะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถักพอ1คอตรงนี้นะคะไปจนสุดด้านนี้นะคะที่หลักสุดท้ายของด้านนี้เลยนะคะจะได้ทั้งหมด43พอ1คอค่ะรวมกับโซ่ที่ขึ้นมาด้วยนะคะจะเป็น44หลักค่ะเมื่อเราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะในช่องโซ่ทั้ง2โซ่ตรงนี้นะคะให้เราทำพอ1คอลงไปนะคะโดยใช้เข็มจิ้มที่ห่วงด้านนอกของโซ่นะคะทำทั้ง2หลักเลยค่ะแล้วทำพอ1คอนะคะลงไป12หลักนะคะที่เป็นส่วนของด้านข้างของก้นกระเป๋าตรงนี้นะคะแล้วก็ทำพอ1คอลงไปที่โซ่ทั้ง2นะคะจากนั้นนะคะเราก็ทำพอ1คอนะคะมาที่แถบของอีกด้านหนึ่งนะคะตรงนี้จะได้ทั้งหมดจนถึงหลักสุดท้ายของแถบนะคะจะได้ทั้งหมด48พอ1คอค่ะเราถักมาได้48หลักแล้วนะคะของด้านนี้นะคะต่อไปช่องโซ่ที่เป็นมุมนะคะเราทำพอ1คอลงไปนะคะ2หลักนะคะแล้วด้านตรงนี้นะคะเราถักพอ1คอค่ะลงไป12หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ
ได้12หลักแล้วนะคะในช่องโซ่สุดท้ายนะคะก็ใส่พอ1คอลงไปค่ะทั้ง2หลักค่ะจากนั้นนะคะจะเหลือหลักที่เหลือนะคะอยู่1 2 3 4หลักนะคะทำพอ1คอลงไปทุกหลักเลยค่ะได้ครบทุกหลักแล้วนะคะเรามารอห่อนะคะจุดที่เป็นโซ่หลักที่3ที่เราขึ้นต้นแถวไว้นะคะค่ะได้ก้นกระเป๋าของเราแล้วเรานับหลักโดยรอบของตัวกระเป๋าทั้งหมดนะคะจะได้ทั้งหมด128หลักด้วยกันนะคะจากนี้นะคะในแถวที่2และแถวที่3นะคะเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3ค่ะเราทำเหมือนกันเลยนะคะแถวที่2และแถวที่3นะคะขึ้นต้นโซ่3ค่ะแล้วก็ถักพอ1คอลงไปนะคะทุกหลักรอบกระเป๋าเลยนะคะแต่ว่าเราจะจิ้มที่ห่วงนะคะทั้ง2เส้นเลยค่ะแบบนี้นะคะค่ะถักพอ1คอทุกหลักเลยนะคะในแถวที่2และแถวที่3ค่ะจบท้ายแถวด้วย C นะคะ C ที่โซ่หลักที่3ที่เราขึ้นต้นแถวไว้นะคะจบ2แถวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเราถักขึ้นมาได้3แถวแล้วนะคะแบบนี้นะคะลักษณะของตัวก้นกระเป๋าฐานของก้นกระเป๋าเราก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะค่ะในแถวถัดไปนะคะเราจะทำลายใยแมงมุมแล้วนะคะโดยการขึ้นต้นนะคะที่คอทอนะคะที่หลักแรกที่เป็นโซ่ตรงนี้นะคะ1ครั้งค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำห่วงนะคะ2ห่วงโดยห่วงแรกนะคะดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะเอานิ้วโป้งสอดไว้ด้านหลังของห่วงไหมนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงมานะคะค่ะจากนั้นนะคะทำคอทอค่ะโดยการใช้เข็มนะคะจิ้มไปที่ไหมที่อยู่เส้นด้านหลังของนิ้วโป้งนะคะเกี่ยวไหมผ่านมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่งค่ะเราได้1ห่วงแบบนี้แล้วนะคะห่วงที่2ทำเหมือนกันค่ะดึงไหมขึ้นไปนะคะเอานิ้วโป้งวางไว้ที่ด้านหลังของไหมค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงมานะคะค่ะแล้วก็ทำคอทอค่ะโดยการใช้เข็มนะคะไปแทงที่ไหมที่อยู่ด้านหลังของนิ้วโป้งนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านมาค่ะแล้วก็ทำคอทอนะคะค่ะตรงนี้เราได้2ห่วงแบบนี้นะคะ1ห่วง2ห่วงแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะให้เราเว้นนะคะ3หลักค่ะ3หลักโดยนับหลักนี้นะคะเป็นหลักแรก1 2 3มาจิ้มในหลักที่4นะคะทำคอทอ1ครั้งค่ะค่ะได้แล้วนะคะ1ช่องนะคะในช่องถัดไปทำ2ห่วงเหมือนกันค่ะดึงไหมขึ้นมาค่ะ
นิ้วโป้งวางด้านหลังนะคะของไหมนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงมาค่ะแล้วก็เอาเข็มนะคะไปจิ้มที่ไหมที่อยู่เส้นด้านหลังนิ้วโป้งนะคะเกี่ยวไหมลอดมาค่ะจากนั้นนะคะเกี่ยวไหมอีก1 ครั้งนะคะปลด2 ห่วงนะคะทำคอทอค่ะได้1 ห่วงแล้วนะคะห่วงที่2นะคะดึงไหมขึ้นไปค่ะเอานิ้วโป้งวางไว้ด้านหลังไหมนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะแล้วก็เอาเข็มไปจิ้มที่ด้านหลังไหมที่อยู่ด้านหลังนิ้วโป้งนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่งค่ะลอดผ่าน2 ห่วงเพื่อทำคอทอนะคะเราได้2 ห่วงแล้วนะคะ2 ห่วงโซ่ตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะให้นับหลักนะคะเว้นไป3 หลักค่ะ1 2 3มาจิ้มหลักที่4นะคะทำคอทอค่ะเราได้เป็น2 ห่วงแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำห่วงที่3ต่อไปนะคะโดยการดึงไหมขึ้นมาค่ะเอานิ้วโป้งไว้ด้านหลังเส้นไหมนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงมาค่ะจากนั้นนะคะก็เอาเข็มจิ้มไปที่หลังไหมที่อยู่ด้านหลังนิ้วโป้งนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านมาค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่งนะคะลอด2 ห่วงเพื่อทำคอทอนะคะได้ห่วงที่1แล้วนะคะจากนั้นทำห่วงที่2ต่อค่ะห่วงที่2นะคะนิ้วโป้งอยู่ด้านหลังไหมนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงมาค่ะแล้วก็เอาเข็มจิ้มที่ด้านหลังนิ้วโป้งนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านเส้นไหมมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมทำคอทอนะคะได้2 ห่วงแล้วค่ะจากนั้นนะคะนับเว้นไป3 หลักค่ะ1 2 3มาจิ้มหลักที่4นะคะทำคอทอค่ะตรงนี้นะคะเราได้แล้วนะคะลายใยแมงมุมในแถวแรกที่เราขึ้นนะคะได้3 ห่วงแล้วนะคะ1 2 3นะคะเราจะทำแบบนี้นะคะจนรอบตัวกระเป๋าเลยนะคะจนมาจบกันที่หลักเริ่มต้นนะคะเราถักมาจนถึงห่วงสุดท้ายแล้วนะคะทำห่วงขึ้นไปก่อนนะคะแล้วก็ดึงไหมขึ้นไปค่ะนิ้วโป้งวางไว้ด้านหลังห่วงนะคะแล้วก็เอาเข็มเกี่ยวไหมที่อยู่ด้านหลังนิ้วโป้งนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่งทำคอทอค่ะจากนั้นเว้นไป3 หลักนะคะ1 2 3นะคะมาจิ้มหลักที่4ซึ่งเป็นหลักเดียวกันกับที่เราเริ่มต้นห่วงแรกเลยนะคะจิ้มไปเลยค่ะทำคอทอค่ะเราได้แถวที่1แล้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะรอบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามานับกันดูนะคะว่าเราจะได้ห่วงทั้งหมดกี่ห่วงนะคะเริ่มนับตั้งแต่ห่วงแรกคือห่วงนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะคะ12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32นะคะได้ทั้งหมด32 ห่วงนะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวที่2กันต่อเลยนะคะแถวที่2นะคะเราจะทำห่วง1 ห่วงนะคะขึ้นมาก่อนนะคะเพราะว่าห
หลักของการขึ้นแถวมันอยู่ตรงมุมด้านล่างนะคะ มันไปต่อแถวที่2ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำห่วงขึ้นมาก่อนนะคะ1ห่วงค่ะค่ะจากนั้นนะคะปล่อยเข็มนะคะแล้วก็ย้อนกลับมาที่ห่วงสุดท้ายที่เราทำไว้นะคะห่วงสุดท้ายใช้เข็มนะคะแทงไปที่หลักของห่วงตรงนี้นะคะหลักคอทอตรงนี้ค่ะ2ห่วงเลยนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาเข็มไปลอดผ่านห่วงที่เราทำเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะตรงนี้เกี่ยวไหมลอดผ่านมาเลยค่ะอย่างนี้นะคะตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำลายใยแมงมุมแถวที่2ค่ะค่ะจากนั้นนะคะดึงไหมขึ้นมาค่ะทำห่วงที่1เลยค่ะแล้วก็ห่วงที่2นะคะมาคอทอที่มุมยอดของหลักแรกตรงนี้นะคะจิ้มลงไปเลยนะคะให้ได้2เส้นนะคะจากนั้นอันนี้เราได้ห่วงที่1แล้วนะคะแถวที่2นะคะจากนั้นเราทำอีก2ห่วงขึ้นไปค่ะมาทำคอทอที่มุมยอดของห่วงถัดไปนะคะจิ้มตรงนี้นะคะคอทอค่ะทำอีก2ห่วงนะคะค่ะแล้วก็มาคอทอที่ห่วงถัดไปนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะจนจบแถวที่2นะคะจะได้เป็นแบบนี้ดูชัดๆนะคะแถวที่2นะคะค่ะเราจะทำแบบนี้นะคะรอบเลยนะคะจนมาบรรจบที่หลักนี้นะคะจะเป็นหลักนี้นะคะหลักที่จบนะคะเรามาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่2แล้วนะคะทำห่วงที่1ก่อนค่ะการที่เราใช้นิ้วโป้งนะคะไปวางไว้ด้านหลังห่วงแบบนี้นะคะจะทำให้เรากะระยะความห่างของแต่ละห่วงได้แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะห่วงที่2นะคะค่ะจากนั้นนะคะให้มาคอทอที่หลักของจุดเริ่มต้นที่เราขึ้นต้นในห่วงแรกนะคะคือห่วงนี้นะคะหลักนี้นะคะจิ้มไปเลยค่ะแล้วก็คอทอค่ะค่ะเราก็ได้ลายใยแมงมุมในแถวที่2เรียบร้อยแล้วนะคะได้เป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่3นะคะแถวที่3จนถึงแถวที่9นะคะเราจะถัก
ลายใยแมงมุมนะคะโดยใช้แพทเทิร์นเดียวกันกับแถวที่1และ2นะคะในแถวที่3นะคะเราจะขึ้นด้วย1ห่วงก่อนนะคะดึงไหมขึ้นมาค่ะค่ะจากนั้นนะคะให้เรามาคอทอนะคะรวบกันกับห่วงแรกที่เราขึ้นต้นแถวที่2เอาไว้นะคะห่วงแรกตรงนี้นะคะให้เรามาจิ้มที่ห่วงแรกนะคะคอทอค่ะตรงนี้เราก็ได้หลักสำหรับการขึ้นแถวที่3แล้วนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะในแถวที่ในหลักของการขึ้นแถวที่2เราจะแทงย้อนหลังมานะคะแทงย้อนหลังมานะคะแล้วในแถวที่3เราจะแทงไปข้างหน้านะคะจะสลับกันไปอย่างนี้นะคะเวลาขึ้นนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราเริ่มทำห่วงที่1เลยค่ะสำหรับแถวที่3นะคะห่วงที่2ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาคอทอนะคะที่ยอดของหลักแรกนะคะแบบนี้นะคะค่ะแล้วมาคอทอในยอดของหลักถัดไปนะคะมาจิ้มที่คอทอที่ยอดหลักถัดไปนะคะแล้วก็ค่ะเราจะทำอย่างนี้วนไปจนจบแถวเช่นเคยนะคะแล้วก็ทำต่อจนถึงแถวที่9เลยค่ะตรงนี้แถวที่3นะคะทำได้1 2 3 4ห่วงนะคะเดี๋ยวพอถึงแถวที่9แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะตรงนี้เราถักลายใยแมงมุมมาได้ทั้งหมด9แถวแล้วนะคะตรงด้านของก้นกระเป๋าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะค่ะมีพอ1ขอ3แถวขึ้นมานะคะเป็นตัวฐานของกระเป๋านะคะแล้วก็ก้นกระเป๋าก็เป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า9แถวของเราจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวนับกันดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะเราได้9แถวแล้วนี้ด้านข้างของตัวกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้
ค่ะแล้วส่วนด้านมุมนะคะด้านขอบกระเป๋าที่เราเป็นแนวแนวขึ้นแถวขึ้นมานะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะค่ะแบบนี้นะคะค่ะเดี๋ยวจากนี้ไปนะคะเราจะถักขอบกระเป๋าแล้วนะคะให้เราทำ1ห่วงนะคะค่ะแล้วก็ปลดเข็มออกจากห่วงก่อนนะคะแล้วก็มาจิ้มที่คอทอนะคะหลักสุดท้ายของแถวที่9นะคะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวถัดไปเพื่อทำขอบกระเป๋านะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะก็เกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะค่ะเป็นการจบงานนะคะแถวที่9นะคะของลายใยแมงมุมนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราจะขึ้นขอบกระเป๋าด้วยจุดเริ่มต้นตรงนี้ค่ะจากนั้นนะคะให้เราทำโซ่3ค่ะค่ะแล้วมาคอทอที่ยอดของห่วงนะคะจิ้มไปแบบนี้เลยค่ะให้ทะลุให้ได้2ห่วงนะคะทำคอทอค่ะจากนั้นโซ่3นะคะมาที่ยอดหลักถัดไปนะคะทำคอทอนะคะโซ่3ค่ะมาทำคอทอที่ยอดหลักถัดไปนะคะนี่ค่ะโซ่3ค่ะมาทำคอทอที่ยอดห่วงถัดไปนะคะเราจะทำคอทอทุกห่วงเลยนะคะแบบนี้ค่ะโซ่3คอทอทุกห่วงนะคะจะได้ฐานของขอบกระเป๋าเป็นแบบนี้นะคะทำโดยรอบเลยนะคะจนมาบรรจบที่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะโซ่3นะคะแล้วก็มาคอทอที่จุดเริ่มต้นนะคะของหลักเลยค่ะตรงนี้นะคะเราก็ได้รูปร่างของกระเป๋าชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วนะคะเป็นแบบนี้ค่ะด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านข้างของกระเป๋าจะเป็นรอยพับแบบนี้ค่ะน่าใช้ค่ะจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถักต่ออีก2แถวนะคะทำพอ1คอนะคะเป็นปากกระเป๋านะคะแถวที่2และแถวที่3ใช้แพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะขึ้นต้นโซ่3ค่ะจากนั้นทำพอ1คอนะคะลงไปที่ช่องโซ่นะคะ3ครั้งค่ะค่ะแล้วก็ทำ1พอ1คอนะคะที่หลักที่เป็นคอทอนะคะ
1 ครั้งค่ะแล้วก็พอ1 คอลงไปในหลักช่องโซ่นะคะ3 ครั้งค่ะแล้วก็พอ1 คอค่ะลงไปในหลักของคอทอนะคะค่ะถักแบบนี้จนรอบแถวนะคะทั้งแถวที่1และแถวที่2เลยค่ะค่ะพอมาบรรจบตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะให้มาทำเลื่อนห่วงที่เลื่อนห่วงจบแถวนะคะที่โซ่หลักที่3นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ขึ้นโซ่3เพื่อทำแถวที่3นะคะเมื่อเราทำขอบกระเป๋าได้2 แถวแบบนี้แล้วนะคะเราขึ้นโซ่3รอไว้ก่อนนะคะค่ะจากนั้นนะคะให้เราจัดกระเป๋าเป็นรูปทรงแบบนี้ค่ะที่ก้นกระเป๋านะคะกึ่งกลางของก้นกระเป๋าตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะให้พับครึ่งก่อนนะคะแล้วก็ด้านข้างกระเป๋าก็พับครึ่งเหมือนกันค่ะทั้ง2 ด้านนะคะจัดกระเป๋าให้เป็นรูปทรงแบบนี้ก่อนเพื่อที่เราจะหาจุดมาร์กนะคะในการทำสายกระเป๋าขึ้นไปทั้ง2 ข้างนะคะเมื่อเราจัดกระเป๋าได้รูปร่างเป็นแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะคะว่ากระเป๋าของเรานะคะมีความกว้างเท่าไหร่มาถึงตรงนี้นะคะ17 นิ้วค่ะประมาณ17 นิ้วนะคะแล้วก็ความสูงวัดถึงก้นกระเป๋ากึ่งกลางก้นกระเป๋าเลยนะคะ13 นิ้วค่ะเดี๋ยวแล้วเมื่อกระเป๋าเราเสร็จแล้วนะคะก็ด้านข้างของกระเป๋านะคะมันก็จะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็พับเข้าไปประมาณแบบนี้นี่คือด้านข้างของกระเป๋านะคะเป็นแนวพับแบบนี้นะคะทั้ง2 ข้างค่ะแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาหาจุดมาร์กนะคะเพื่อที่จะทำหูกระเป๋ากันก่อนนะคะในตัวอย่างคลิปนี้นะคะได้หาไว้แล้วนะคะจากจุดเริ่มต้นที่เราได้ขึ้นโซ่3เอาไว้นะคะให้นับรวมทั้งโซ่ด้วยนะคะที่ขึ้นโซ่3ไว้นะคะให้นับต่อไป2 4 6 8 10 12 14 16ในจุดแรกให้มาร์กไว้ที่16 หลักก่อนนะคะแล้วจากนั้นระยะห่างของสายกระเป๋านะคะจะห่างกันที่2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 หลักนะคะแล้วก็มาร์กไว้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะนับไปอีกนะคะตรงขอบด้านข้างกระเป๋าจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 หลักค่ะแล้วก็มาร์กไว้นะคะแล้วก็ระยะห่างของหูกระเป๋านะคะนับต่อไปค่ะ2 4 6 8 10
12 14 16 18 20 22 24ค่ะซึ่งจะเท่ากันทั้ง2ด้านนะคะระยะห่างกระเป๋านะคะแล้วได้24หลักแล้วก็มาร์กเอาไว้นะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามานับส่วนที่เหลือนะคะจนมาถึงจุดเริ่มต้นที่เป็นโซ่นะคะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24ได้24หลักนะคะจนมาชนโซ่เลยนะคะอันนี้เราก็ได้หลักมาร์กสำหรับทำหูกระเป๋าแล้วนะคะจะเท่ากันทั้ง2ข้างแบบนี้นะคะเรามาเริ่มถักขอบกระเป๋ากับสายกระเป๋ากันต่อเลยนะคะตรงนี้นะคะจะนับเป็นแถวที่เป็นลายพอ1คอแถวแรกเนี่ยนะคะให้นับเป็นแถวที่1อันนี้เป็นแถวที่2แล้วแถวที่เรากำลังจะเริ่มถักนี้เป็นแถวที่3นะคะเราจะได้ไม่สับสนในลายที่เรามองนะคะให้เราถักพอ1คอนะคะทุกหลักเลยไปถึงหลักที่เรามาร์กตรงนี้นะคะจะนับได้15พอ1คอค่ะถ้ารวมกับโซ่3ที่เราขึ้นด้วยนะคะจะเป็น16หลักนะคะค่ะเมื่อเราถักมาครบแล้วนะคะให้เราถักโซ่นะคะขึ้นไป70โซ่นะคะเพื่อเป็นสายกระเป๋านะคะเมื่อเราถักโซ่ยาว70โซ่ครบแล้วนะคะ70โซ่ตรงนี้นะคะหลักที่มาร์กตรงนี้เราเอาออกได้เลยค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราจะข้ามไป24หลักนะคะมาจนถึงหลักที่มาร์กเอาไว้นะคะตรงนี้นะคะให้เราทำพอ1คอค่ะในหลักถัดไปนะคะหลักถัดไปของที่เรามาร์กไว้นะคะค่ะเอามาร์กออกได้เลยค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถักพอ1คอนะคะยาวไปจนถึงหลักมาร์กหลักที่3ตรงนี้เลยนะคะเมื่อเราถักมานะคะมาครบทั้งหมด40หลักแล้วนะคะมาเจอจุดมาร์กตรงนี้นะคะให้เราทำโซ่นะคะขึ้นไปอีก70โซ่นะคะเพื่อที่จะทำสายกระเป๋าแบบนี้นะคะ
เมื่อถักโซ่สายกระเป๋าเส้นที่2มาได้70หลักเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะเราจะข้ามนะคะทั้งหมด24หลักเหมือนกันกับอีกด้านหนึ่งที่ทำเสร็จไปแล้วนะคะข้าม24หลักเท่ากันนะคะมาที่จุดมาร์กจุดสุดท้ายนะคะให้มาทำพอ1คอที่หลักถัดไปของจุดมาร์กนะคะตรงนี้ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็ทำพอ1คอยาวไปเลยนะคะจนบรรจบกับโซ่3ที่เราเริ่มต้นไว้ของแถวเลยค่ะเรามาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะให้เราจบ C ตรงนี้นะคะโซ่หลักที่3ที่ขึ้นต้นไว้นะคะของแถวค่ะจากนั้นนะคะเราจะต่ออีกแถวหนึ่งนะคะเป็นแถวที่4นะคะด้วยโซ่3ค่ะแล้วก็ทำพอ1คอนะคะโดยรอบเลยนะคะค่ะเรามาถึงตรงหลักที่เป็นโซ่สายกระเป๋าแล้วนะคะตรงนี้ให้เราทำพอ1คอนะคะทุกหลักของโซ่เลยค่ะโดยการที่เราจิ้มแค่ห่วงเดียวนะคะซึ่งเป็นห่วงที่อยู่ด้านนอกของโซ่ตรงนี้นะคะแบบนี้ค่ะทุกหลักเลยค่ะเราจะทำนะคะโดยรอบเลยนะคะจนมาบรรจบที่หลักเริ่มต้นตรงนี้นะคะเมื่อมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะก็จบด้วย C นะคะรอหอนะคะค่ะแล้วก็ขึ้นโซ่3อีกหลักอีกแถวหนึ่งนะคะเราจะทำพอ1คอค่ะไปรอบเลยนะคะเพื่อที่สายกระเป๋าของเราจะได้กว้างขึ้นนะคะทำรอบตัวกระเป๋าเลยค่ะจนมาบรรจบที่จุดเริ่มต้นตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเราถักแถวสุดท้ายของขอบกระเป๋ามาบรรจบกันแล้วนะคะแบบนี้นะคะทีนี้เราจะมาถักขอบกันนะคะขอบของขอบกระเป๋านะคะด้านตรงนี้ด้านนอกนะคะแล้วก็ขอบกระเป๋าด้านในตรงนี้นะคะทั้งหมดนะคะโดยการถักรอหอนะคะหรือถักซีนะคะที่ทุกหลักเลยนะคะ
เริ่มต้นนะคะ หลักแรกตรงนี้นะคะ เอาเข็มจิ้มไปที่ทั้ง2 เส้นเลยค่ะห่วง2 เส้นแบบนี้นะคะเกี่ยวลอดผ่านแบบนี้มาเลยค่ะอย่างนี้นะคะ หลักถัดไปก็นี่ค่ะเกี่ยวลอดผ่านห่วงมาเลยค่ะถักโดยรอบเลยนะคะเราจะได้แนวโซ่เป็นขอบกระเป๋าหนาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะค่ะในส่วนของขอบสายกระเป๋าก็ถักรอห่อด้วยนะคะถักมาโดยรอบเลยนะคะรอบวนกลับมานะคะจนวนกลับมาถึงจุดเริ่มต้นที่เราทำรอห่อหลักแรกไว้นะคะเราถักมาจะถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะคือหลักนี้นะคะอันนี้เป็นหลักสุดท้ายแล้วอันนี้จะเป็นหลักโซ่3นะคะที่เราใช้สำหรับการขึ้นแถวโซ่3ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพอที่หลักสุดท้ายตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ดึงไหมเลยค่ะแล้วก็ตัดไหมเลยนะคะค่ะตรงนี้นะคะก็ได้ในส่วนของขอบกระเป๋าด้านนอกนะคะจากนั้นนะคะเราใช้เข็มเบอร์เล็กสักนิดนึงนะคะสำหรับเกี่ยวไหมค่ะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นโซ่3นะคะเป็นแนวของโซ่3ที่เราใช้ขึ้นแถวนะคะแต่ทีนี้ให้มองดูหลักแรกนะคะที่เราใช้ทำรอห่อเอาไว้นะคะตรงนี้จะเป็นหลักโซ่แรกที่เราใช้ทำรอห่อนะคะค่ะให้เพื่อนๆเอาเข็มนะคะแทงเข้าไปที่ใต้หลักแรกเนี้ยทั้ง2 เส้นเลยค่ะนะคะให้ได้ทั้ง2 เส้นแบบนี้นะคะจากนั้นหยิบไหมขึ้นมานะคะเกี่ยวไหมลอดผ่าน2 ห่วงนี้เลยนะคะค่ะแล้วเรามาดูหลักสุดท้ายที่เราทำรอห่อไว้ของแถวนะคะหลักสุดท้ายคืออันนี้นะคะอันนี้จะเป็นไหมที่เราคล้องไว้นะคะส่วนอันนี้จะเป็นหลักสุดท้ายที่เราทำรอห่อไว้นะคะแต่ให้เพื่อนๆใช้เข็มนะคะจิ้มไปที่ใต้ด้านใต้นะคะแล้วก็จิ้มขึ้นมาตรงกลางห่วงโซ่นะคะเอาแค่ห่วงเดียวอยู่บนเข็มนะคะจากนั้นนะคะดึงไหมนิดนึงค่ะแล้วก็เกี่ยวปลายไหมนะคะลอดผ่านห่วงที่ดึงเลยค่ะค่ะเสร็จแล้วก็ดึงไหมจัดให้ความยาวของโซ่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยค่ะมีความยาวระยะความกว้างของโซ่เท่ากันกับหลักเดิมที่เราทำไว้นะคะพอได้แล้วนะคะในส่วนของปลายไหมที่เหลือค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บซ่อนเอาไว้ที่ด้านหลังของงานนะคะเราจะเห็นจุดรอยต่อตรงนี้ค่ะว่าเชื่อมเนียนสวยๆเลยนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของด้านในนะคะด้านในขอบกระเป๋าตรงนี้นะคะด้านในขอบกระเป๋าหูกระเป๋าตรงนี้ค่ะ
ด้วยลอหอเหมือนกันนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ เอาเข็มไปจิ้มที่ตรงนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมอย่างนี้นะคะ เหลือปลายไหมไว้นะคะ แล้วก็ทำการรอหอต่อไปเลยค่ะทีนี้นะคะพอมาถึงหลักที่เป็นพอหนึ่งคอตรงนี้นะคะ ให้เรารอหอตรงฐานของหลักก่อนนะคะค่ะจากนั้นนะคะมารอหอตรงพอหนึ่งคอเนี่ยค่ะ1 ครั้งค่ะจากนั้นก็หมุนมาที่ฐานตรงหัวนะคะหัวของพอหนึ่งคอเนี่ยค่ะอีก1 ครั้งค่ะทีนี้ในส่วนของที่เป็นสายกระเป๋าด้านในนะคะหลักตรงนี้นะคะให้จิ้มไปที่ระหว่างช่องพอหนึ่งคอเลยค่ะแล้วก็ทำ C นะคะหรือรอหอนะคะผ่านแบบนี้เลยค่ะจะได้เป็นแนวแบบนี้นะคะเรามาถึงตรงมุมแล้วนะคะมุมของหูกระเป๋าที่เป็นพอหนึ่งคอหลักตรงนี้นะคะเราก็มาจิ้มที่หัวของที่เป็นส่วนหัวของพอหนึ่งคอก่อนนะคะแล้วก็รอหอค่ะจากนั้นในตัวของพอหนึ่งคอค่ะก็รอหอ1 ครั้งแล้วก็ในส่วนของฐานพอหนึ่งคอตรงนี้ก็รอหอ1 ครั้งค่ะทีนี้เรามาชนแล้วนะคะมาชนกับหลักที่เรารอหอเอาไว้หลักแรกนะคะคือหลักนี้ค่ะให้เราตัดไหมค่ะตัดไหมเพื่อที่เราจะใช้เข็มเบอร์เล็กนะคะเกี่ยวไหมที่จุดเริ่มต้นนะคะที่เราทำรอหอไว้นะคะแต่เกี่ยวดีๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวปลายไหมด้านนี้จะหลุดด้วยนะคะให้เราเอาเข็มนะคะลอดที่โซ่ของรอหอหลักแรกตรงนี้นะคะทั้ง2 เส้นเลยนะคะแล้วก็เอาเข็มเกี่ยวนะคะปลายไหมที่เราตัดไว้นะคะลอดผ่านค่ะจากนั้นนะคะใช้เข็มนะคะจิ้มที่หลักสุดท้ายที่เรารอห่อไว้นะคะคือหลักนี้นะคะที่เรารอห่อไว้คือหลักนี้จิ้มที่ด้านล่างนะคะโผล่ขึ้นมาตรงกลางของโซ่ที่เรารอห่อเลยค่ะจะได้1 ห่วงนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็ดึง
ให้ได้ห่วงของห่วงโซ่เนี่ยค่ะระยะของห่วงโซ่ของแต่ละห่วงเนี่ยได้ประมาณพอๆกันนะคะจากนั้นนะคะส่วนปลายไหมที่เหลือนะคะทั้ง2เส้นเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงานซ่อนไหมตอนงานเสร็จนะคะตรงนี้จะเป็นส่วนของหูกระเป๋านะคะทำขอบหูกระเป๋าด้านในนะคะเหมือนกันทั้ง2ข้างเลยนะคะด้านนี้ก็ทำด้วยนะคะเมื่อเราถักขอบกระเป๋านะคะด้านนอกนะคะแล้วก็ขอบด้านในนะคะของหูกระเป๋าเสร็จทั้ง2ข้างแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะทำในส่วนของซับในกระเป๋ากันค่ะเพราะว่าลายใยแมงมุมเนี่ยเป็นลายที่มีตากว้างนะคะถ้าใส่สิ่งของแล้วเดี๋ยวจะตกหล่นไปนะคะแล้วก็ลายใยแมงมุมก็จะเป็นลายที่ยืดด้วยค่ะดังนั้นเราจะใส่ผ้าซับในนะคะเพื่อที่จะให้กระเป๋าเนี่ยคงรูปนะคะไม่ได้ยืดหยุ่นไปตามน้ำหนักของที่ใส่ลงไปในกระเป๋ามากนักนะคะส่วนผ้าซับในที่จะใช้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆต้องการเป็นสีไหนนะคะสีเดียวกันกับไหมพรมก็ได้นะคะหรือจะเป็นผ้าดิบก็ได้หรือเป็นผ้าที่เพื่อนๆมีอยู่ในบ้านก็สามารถที่จะเอามาใช้ทำผ้าซับในได้เหมือนกันนะคะขนาดผ้านะคะที่เราจะใช้นะคะในการเย็บค่ะด้านกว้างนะคะของตัวปากกระเป๋านะคะจะอยู่ที่19 นิ้วนะคะส่วนด้านยาวนะคะตรงนี้จะใช้เป็นผ้าผืนเดียวนะคะวัดแล้วก็เอามาทบกันนะคะด้านหนึ่งนะคะจะยาวที่15 นิ้วค่ะ15 นิ้วแต่เราใช้2ทบนะคะก็เท่ากับ30 นิ้วนะคะเมื่อวัดได้ยาว30 นิ้วแล้วเราก็เอาผ้าเนี่ยมาพับทบกันนะคะจะได้เป็นรอยทบอยู่ที่ก้นกระเป๋าแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราจะวัดตะเข็บด้านข้างนะคะตะเข็บด้านข้างทั้ง2ข้างเลยนะคะเพื่อที่จะใช้สำหรับการเย็บตะเข็บค่ะให้วัดออกมานะคะข้างละ1 นิ้วนะคะข้างละ1 นิ้วนะคะเราจะใช้ได้นะคะสีเดียวกันกับซับในนะคะในการเย็บนะคะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเริ่มต้นเย็บกันนะคะเราจะใช้วิธีเนานะคะแบบง่ายๆนะคะด้วยมือค่ะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีจักรก็สามารถใช้จักรในการเย็บได้เลยค่ะเราจะล็อกได้ไว้นิดนึงก่อนนะคะค่ะจากนั้นทำการเนานะคะตามแนวเส้นที่เราได้ขีดไว้เป็นรอยตะเข็บแบบนี้นะคะ
เมื่อเราเย็บมาจนถึงสุดแล้วนะคะ ให้เราเย็บแนวกลับมาอีกด้านนะคะ สลับฟันปลากันกับแนวเย็บเมื่อสักครู่นะคะให้เย็บสลับกันแบบนี้ค่ะจนสุดด้านเลยนะคะแล้วเราทำแบบนี้นะคะทั้งตะเข็บทั้งสองข้างเลยนะคะเมื่อเย็บตะเข็บทั้งสองด้านนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะให้พับทบตะเข็บนะคะทั้งสองด้านเอาตะเข็บทั้งสองด้านมาชนกันแบบนี้ค่ะแล้วก็จัดตะเข็บให้เป็นแบบนี้นะคะรีดตะเข็บให้แบนนะคะหรือจะใช้เข็มหมุดนะคะช่วยกัดไว้ก็ได้ค่ะจากนั้นจัดตะเข็บให้เท่ากันทั้งสองด้านจัดมุมให้แหลมนะคะด้านนี้ด้วยนะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะจัดเท่ากันเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะใช้ได้นะคะสอยตรงชายตะเข็บเนี่ยค่ะให้ติดนิดนึงนะคะมันจะได้ไม่เพเยอออกมานะคะเวลาที่ไปอยู่ด้านในกระเป๋าอะค่ะเพื่อนๆจะสอยหรือไม่สอยก็ได้นะคะถ้าผ้าซับในของเพื่อนๆเป็นผ้าที่ลุยง่ายนะคะก็ให้พับทบผ้าแบบนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยสอยชายผ้าค่ะเราจะสอยไปจนถึงมุมเลยนะคะเมื่อเราเย็บสอยนะคะตะเข็บทั้งสองด้านนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะจนถึงมุมยอดเลยนะคะเราก็กลับด้านนะคะเอาตะเข็บไว้ด้านในนะคะจะได้เป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะจากนั้นให้เราเอาแนวตะเข็บนะคะทั้งสองด้านค่ะประกบเข้าหากันแบบเดิมแบบนี้นะคะให้แนวตะเข็บอยู่แนวเดียวกันนะคะแล้วก็ดึงผ้าให้เป็นลักษณะแบบนี้เรากำลังจะทำมุมของก้นกระเป๋านะคะ
เมื่อพับปลายแหลมของก้นเข้าหากันจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูแนวตะเข็บนะคะให้เท่ากันนะคะแนวตะเข็บด้านในด้านนอกนะคะจัดให้เท่ากันแบบนี้ค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเปิดสามเหลี่ยมหงายขึ้นไปนะคะเราหมุนผ้านะคะมาที่ด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพับมุมผ้านะคะให้เป็นก้นกระเป๋านะคะแบบนี้ค่ะแล้วเราวัดดูนะคะจากมุมด้านซ้ายมือมาถึงขวามือค่ะให้ได้ความยาวเท่ากับก้นกระเป๋านะคะคือ 3.5 นิ้วนะคะหรืออาจจะน้อยกว่า 3.5 นิ้วเล็กน้อยก็ได้ค่ะประมาณนี้ก็ได้ค่ะหรือเพิ่มมาอีกนิดนึงก็ได้ค่ะก็โดยการขยับขึ้นขยับลงนะคะให้ได้ความยาวเท่าที่เราต้องการคือ 3.5 นิ้วนะคะคือประมาณนี้นะคะเมื่อเราได้แล้วนะคะความยาว 3.5 นิ้วนะคะเราก็ใช้เข็มกัดค่ะกัดนะคะกัดแค่ในส่วนนี้แล้วก็แผ่นผ้าที่อยู่ด้านล่างชั้นเดียวก็พอค่ะอย่าให้ทะลุลงไปหลายชั้นนะคะเดี๋ยวมันจะติดนะคะแล้วก็จัดผ้าให้ได้เหมือนเดิมรูปทรงเหมือนเดิมนะคะจากนั้นนะคะเราได้ก้นกระเป๋าทั้งสองด้านแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะเย็บนะคะที่ด้านขอบนะคะที่เป็นรอยพับของก้นกระเป๋านะคะให้เย็บเป็นด้นถอยหลังเย็บทั้งสองข้างเลยนะคะหากผ้าหนาไปก็เนาก็ได้นะคะเนาไปแล้วก็เนากลับนะคะจะมีรอยหนาตรงตะเข็บอะค่ะจากนั้นเราก็ล็อกได้เลยนะคะเมื่อเราได้ก้นกระเป๋าทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาจัด
ก้นกระเป๋าจัดตัวกระเป๋าให้ได้ทรงนะคะแบบนี้ค่ะเราก็จะได้เป็นก้นกระเป๋าแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาก้นกระเป๋านะคะตรงมุมนะคะของก้นกระเป๋านะคะไปเย็บติดกับตัวกระเป๋าที่เป็นตัวถักของเรานะคะแต่เราต้องกลับกระเป๋าตัวถักเนี่ยเอาด้านในออกมาก่อนค่ะเราจะเห็นนะคะในส่วนของที่เป็นด้านมุมของก้นกระเป๋านะคะก้นกระเป๋ามันจะมีอยู่3แถวนะคะ1 2 3 แถวตรงนี้นะคะ1 2 3แล้วก็จะมีรอยที่เป็นโซ่นะคะโซ่2ตรงนี้นะคะเราจะเย็บนะคะตรงส่วนที่เป็นโซ่นะคะหลักตรงนี้ค่ะหลักตรงนี้นะคะแล้วก็หลักตรงนี้นะคะของทั้ง2ด้านนะคะให้ติดกับมุมของขอบกระเป๋านะคะติดเฉพาะตรงมุมอย่างเดียวพอนะคะเราเอาเข็มสอยเริ่มไปที่มุมเลยนะคะมุมของก้นกระเป๋าที่เป็นผ้าซับในอะค่ะล็อกได้ไว้นิดนึงค่ะจากนั้นนะคะเราก็ไปที่มุมของกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าถักของเรานะคะเย็บแบบนี้ก็ได้หรือเย็บซ่อนได้ก็ได้นะคะซ่อนได้ไม่ให้ทะลุไม่ให้ได้ทะลุไปที่ด้านนอกของตัวกระเป๋านะคะเพราะไหมพรมของเราหนาอยู่ค่ะจากนั้นก็เย็บติดเลยค่ะแบบนี้หลายๆทบหน่อยนะคะตรงมุมจะได้ไม่ขาดง่ายเมื่อเราดูว่ามันแน่นดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ล็อกไหมล็อกได้เลยนะคะแต่ถ้ายังไม่มั่นใจก็ย้ำไปอีกก็ได้ค่ะตัดได้เลยนะคะเราเย็บมุมนะคะซับในกระเป๋าติดกับตัวกระเป๋าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็กลับตัวกระเป๋านะคะที่เป็นกระเป๋าถักลายใยแมงมุมของเราเนี่ยค่ะกลับออกมานะคะแล้วก็จัดซับในกระเป๋าให้เรียบร้อยให้เข้าที่นะคะ
เมื่อเราจัดซับในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้นะคะให้ซับในนะคะเสมอกับปากกระเป๋าที่อยู่ด้านขอบนะคะตรงนี้แล้วก็ส่วนตรงกลางก็จัดให้อยู่ในลักษณะที่เท่ากันนะคะพอเราจัดได้เรียบร้อยแล้วนะคะให้ใช้เข็มกัดค่ะกัดบริเวณตรงส่วนที่เป็นแถวที่2นะคะด้านบนของแถวที่2แบบนี้นะคะตลอดแนวเลยนะคะทั้ง2ด้านค่ะจากนั้นนะคะเราจะใช้ได้นะคะสีเดียวกันกับไหมพรมนะคะหรือสีใกล้เคียงนะคะแล้วก็สนเข็มใช้ได้เส้นเดียวนะคะใช้ได้เส้นเดียวพอนะคะเราจะทำการเนาค่ะเนานะคะแบบขาไปแล้วก็เนาขากลับมานะคะสลับฟันปลากันนะคะเราเริ่มต้นตรงเนาในส่วนด้านของที่เป็นตะเข็บก่อนเอาตรงนี้ก่อนนะคะด้านที่เป็นตะเข็บตรงนี้นะคะเราใช้เข็มจิ้มลงไปที่ตรงระหว่างค่ะตรงระหว่างช่องของพ1คอนะคะตรงนี้นะคะใช้เข็มแทงขึ้นมาค่ะค่ะแล้วก็แทงกลับลงไปอีกด้านหนึ่งนะคะค่ะแล้วก็เว้นหนึ่งช่องพ1คอค่ะแล้วก็แทงลงไปแบบนี้ให้เป็นลักษณะเหมือนกันเนานะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นเอาเข็มกัดออกได้นะคะค่ะทำโดยรอบเลยนะคะเมื่อเราเย็บไปได้รอบนึงแล้วนะคะเราก็กลับมาเย็บซ้ำอีกรอบนึงนะคะให้เป็นการเนาแบบสลับฟันปลากันกับรอบที่แล้วนะคะแบบนี้ เย็บมาให้จนมาบรรจบรอบเลยนะคะ เมื่อเราเนานะคะผ้าซับในกระเป๋านะคะเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งไปและกลับนะคะเนาสลับฟันปลาแบบนี้นะคะจะมองเห็นยากนิดนึงนะคะเพราะว่าได้บางมากเลยนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะฝีเข็มเย็บทุกหลักเลยนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาทำการนะคะพับซับในกระเป๋านะคะแบบนี้เพื่อที่เราจะทำการเก็บฝีเข็มอะค่ะที่เป็นรอยเย็บมือนะคะด้านในกระเป๋านะคะมันคนละสีกันนะคะกับ
ผ้าซับในแล้วก็บางทีรอยเย็บของเราก็จะไม่เรียบร้อยให้พับนะคะพับผ้าซับในลงมานะคะ2 ทบค่ะให้แนวตะเข็บนะคะอยู่เป็นแนวเดียวกันเลยนะคะจากนั้นเราใช้เข็มกัดไว้ค่ะกัดตลอดแนวเลยนะคะเรามาเริ่มต้นสอยกระเป๋าด้านในเลยนะคะเริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะเอาเข็มได้สีดำนะคะสีเดียวกันกับผ้าซับในนะคะจิ้มไปนะคะย้ำๆตรงจุดเริ่มต้นสัก2-3 ครั้งนะคะเพื่อความแน่นหนานะคะหรือเราจะพันได้ล็อกไว้เลยก็ได้ค่ะค่ะจากนั้นในส่วนของเราจะเข็บนะคะเราจะสอยแบบถี่นิดนึงนะคะหรือว่าสอยซ้ำนะคะย้ำที่เดิมนะคะเพราะว่าเราจะเข็บมันหนาค่ะกันได้ขาดนะคะค่ะเวลาเราสอยนะคะให้สะกิดผ้านิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เข็มไม่ทะลุไปที่ด้านหลังไหมพรมจนเกินไปนะคะหลังจากนั้นเราก็สอยไปเลยนะคะปกติเลยค่ะจนรอบนะคะแนวกระเป๋าเลยค่ะเราเย็บสอยขอบด้านในกระเป๋าของเราเรียบร้อยหมดแล้วนะคะกระเป๋าของเราก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วค่ะด้านข้างเรียบร้อยก้นกระเป๋าโอเคค่ะพร้อมใช้งานนะคะสำหรับกระเป๋าลายใยแมงมุมของเราในวันนี้ค่ะสำหรับลายใยแมงมุมนะคะสามารถถักเป็นกระเป๋าได้นะคะหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นก้นกลมหรือก้นแบนแบบนี้นะคะหรือว่าแบบไม่มีก้นก็ได้ก็ถักได้นะคะก็ง่ายด้วยนะคะหรือจะไม่ใส่ซับในก็ได้นะคะก็เป็นกระเป๋าลายตะข่ายแบบโป่งๆเก๋ไก๋อีกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆลองไปคิดแพทเทิร์นนะคะสร้างสรรค์ผลงานของเพื่อนกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำขอนะคะอยากให้ลองถักกระเป๋าลายใยแมงมุมให้ดูนะคะวันนี้ปูได้จัดให้แล้วนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่ส่งเข้ามาค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอทุกท่านโชคดีมีชัยและสวัสดีค่ะ